จำเทียงได้อยู่เดนะสาวหน้าแฟนคลับประจำขอรายงานตัวกับคืนนี้มันที่เคยทำกับเพลงที่ขอประจำในนามคนบ่มีใครเพลงนี้มวลหลายฟังเพลินในยามทำงานเหมาะกับคนเป็นสาวนั้นขึ้นคานโดยบ่ตั้งใจขอเป็นแฟนเพลงขอหาแฟนตัวเองบ่ได้ตัดสิมอบเพลงนี้ให้ไผฟังที่ใจฟังแล้วมันโดนทุกเสียงทุกสายที่มีหัวใจเดียวกันโดยเฉพาะสายก่อนหน้านั้นฟังด้วยกันกับผู้หลายคนสำหรับผู้ขอสิฟังต้มหัวใจมันพิเศษแต่อ้ายคนนั้นอีกคนที่เคยอ่อนแอว่ายังน้ำใจบอกกล้าเว้าหลายเดี๋ยวสายอื่นเพิ่นสิรออย่าลืมเด้อเพลงที่ขอเปิดช่วงขอมาจัดให้อย่าดองไว้เด้อเพลงเด็กบ่แม่นเอาใหม่ถ้าหากดีเจตามใจเมื่อหลังสิไปยามฮอดสถานีทุกเสียงทุกสายที่มีหัวใจเดียวกันโดยเฉพาะสายก่อนหน้านั้นฟังด้วยกันกับผู้หลายคนสำหรับผู้ขอสิฟังกล่อมหัวใจมองพิเศษได้คนนั้นอีกคนที่เคยอ่อนแอว่ายังเหงาใจบอกกล้าเว้าหลายเดี๋ยวสายคนอื่นสิรออย่าลืมเด้อเพลงที่ขอเปิดช่วงขอมาจัดให้อย่าดองไว้เด้อเพลงเด็กบ่แม่นเอาใหม่ถ้าหากดีเจตามใจเมื่อหลังสิไปยามฮอดสถาน